ก็สวัสดีนะครับใน EP นี้อาจจะแดดร้อนหน่อยเพราะว่าออกมาแซมเปิลนะครับมาถ่ายบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะครับว่าบรรยากาศมันจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็สายแล้วนะครับเวลาก็ประมาณ 9:30 นะครับนะคือที่มาถ่ายคลิปนี้จะต้องการที่จะไปอัพโหลดคลิปในวิดีโอที่เป็นแนวนอนนะครับปกติก็จะถ่ายแต่แนวตั้งนะครับถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะครับคลิปนี้จะต้องการความยาวสักประมาณสัก 4-5 นาทีเพราะว่าเราอัพโหลดคลิปไปแล้วก็ประมาณ 2-3 คลิปนะครับแต่เป็นคลิปสั้นๆ 1-2 นาทีตอนนี้ก็จะใช้ EP นี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะครับก็คืออันนี้เป็นทางสามแพร่งนะครับที่หน้าบ้านของเราเองนะครับก็จะเห็นมีบ้านเรียงรายนะครับบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ที่พูดนี่ก็คือว่าต้องการทดสอบเสียงไปด้วยนะครับว่าเสียงมันจะโอเคไหมแล้วภาพนี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ iPhone 13 นะครับนี่ก็คือตัวบ้านที่เราพักอาศัยอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านรายรอบนะครับก็คือในคลิปนี้ก็จะแสดงให้เห็นประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะไปต่ออีกทางเดินนะครับสำหรับทางเดินนะครับอันนี้ถนนก็จะเป็นว่างๆนะในวันธรรมดานะครับไม่ค่อยมีรถวิ่งหรอกช่วงเช้าช่วงเย็นก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ถนนทางเดินจะมี2ฝั่งนะครับที่ให้คนเดินก็จะมีคนเข็นรถนะครับบางทีเขาก็จูงสุนัขออกมาขี้นะครับจูงสุนัขแล้วก็เข็นรถพาเด็กเดินเล่นนะครับนี่ก็คือบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะครับในรายรอบแถวนี้ก็จะอยู่กันอย่างเงียบสงบนะครับหมู่บ้านก็ส่วนมากจะนิสัยดีนะครับบ้านใครบ้านมันนะไม่ไปยุ่งซึ่งกันและกันต่างคนต่างอยู่ก็มีความสุขนะครับไม่ไปเบียดเบียนกันว่างั้นเถอะนะครับก็ร่มรื่นสบายแต่ว่าตอนนี้อากาศมันก็สายแล้วนะมี 9:30 แล้วนะครับท้องฟ้าวันนี้ใสไม่มีเมฆไม่มีฝนนะครับนี่นะครับท้องฟ้าใสนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่6เป็นวันจันทร์ที่ 16ขออภัยนะครับวันจันทร์ที่ 16 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2025 นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะครับก็จะเห็นเป็นประมาณนี้บ้านเรียงรายแถวนี้ก็อยู่สงบร่มรื่นนะครับบ้านหลังเล็กหลังใหญ่มีทางเดินสนามหญ้าสวยงามนะครับบ้านแต่ละหลังก็อยู่กันอย่างเป็นระเบียบนะครับนะครับในบ้านหลังใหญ่นะครับติดกันนะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับเงียบสงบอันนี้ก็คือบ้านหลังบ้านของเราเองครับถัดมาก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมีบ้านรายรอบนะครับบ้านแถวนี้ก็จะมีครับเรียงรายกันอยู่นะครับมีบ้านหลังใหญ่บ้างหลังเล็กบ้างนะครับผสมผสานกันนะครับบ้าน2 ชั้นนะครับก็คือเห็นตัวบ้าน2 ชั้นนะครับตัวบ้านบางบ้านก็เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับเห็นรายรอบเป็นถนนเล็กนะถนนที่ใช้ปั่นจักรยานด้วยเดินด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับกันอย่างเป็นระเบียบนะครับบ้านแถวนี้อยู่กันอย่างเป็นระเบียบระบบนะครับมีการรักษาความสะอาดมีเจ้าหน้าที่ขับรถคอยดูแลตลอดเวลานะครับอยู่ในความเรียบร้อยนะครับบ้านแต่ละหลังนะครับเงียบสงบนะครับเมืองนี้วันจันทร์นะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 16 มิถุนายนนะครับวันนี้ผมก็มาลองถ่ายคลิปดูนะครับจาก iPhone 13 นะครับซึ่งเป็นรุ่นธรรมดานี่เองนะเป็นกล้องธรรมดาของ iPhone นี้ว่าจะดูว่าภาพมันชัดไหมเสียงที่ผมพูดนี่เป็นไมค์บิวอินนะครับไม่ใช่ไมค์ข้างนอกนะครับเป็นไมค์บิวอินที่มากับโฟนนะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศนะครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับเวลาประมาณตอนนี้ก็ 9:40 นะครับบรรยากาศครับก็จะเป็นแบบนี้ท้องฟ้ามันสวยเนาะไม่มีเมฆแสงแดดก็สว่างนะแต่ว่าอากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่วันที่ 16 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2025 นะครับนี่นะครับบรรยากาศก็เดินไปนะครับเดินอันนี้เป็นกล้อง iPhone 13 นะครับไม่ได้มีไม้กันสั่นนะครับเป็นมือถือธรรมดานะครับตามถนนแถวหมู่บ้านนะครับนี่แหละครับคือบรรยากาศแถวหมู่บ้านนะครับหน้าบ้านเดี๋ยวข้ามถนนไปอีกภาคนึงก็จะเป็นช้อปปิ้งมอลล์แล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ประมาณสัก2-3 นาทีเดินข้ามถนนนะครับก็จะเป็นช้อปปิ้งมอลล์นะครับถนนหน้าหมู่บ้านนะครับเดินข้ามถนนไปก็จะเป็นช้อปปิ้งมอลล์นะครับสภาพถนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับถนน6 เลนถนนใหญ่กว้างนะครับนานๆจะมีรถวิ่งมาสักคัน2 คันนะครับส่วนมากก็จะไม่มีรถค่อยวิ่งหรอกครับแต่ครับถนนส่วนมากก็จะไม่มีรถค่อยมาวิ่งหรอกครับเป็นถนนใหญ่นะครับถนนเมนถนนหลักเหมือนกันแต่ว่าความเงียบของถนนนะครับเงียบมากถนน6 เลนกว้างนะครับเดินข้ามถนนไปแป๊บเดียว5 นาทีก็ถึงที่ทำงานนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้ก็อยู่ติดช้อปปิ้งมอลล์นะครับเป็นช้อปปิ้งมอลล์ที่ใหญ่มากนี่นะครับคือบรรยากาศถนนกว้างใหญ่มากนะครับนานๆจะมีรถวิ่งมาสักคันนะครับถนนกว้างใหญ่มากนะครับสวยนะครับกว้างใหญ่มากนะครับคือถนน6 เลนใหญ่มากกว้างสวยมากกลางถนนเลยนะครับ6 เลนกว้างใหญ่ถนนแบบนานๆจะมีรถวิ่งมาสักคันกว้างมากครับผมสวยมากและถนนก็ใหญ่มากนะครับใหญ่กว้างติดกับถนนเนี่ยนะครับทางเข้านะครับก็คือถนนอันเงียบนี่นะครับติดกับถนนนี่เลยห้างคราเก็ตนะครับห้างตลาดช้อปปิ้งใหญ่เหมือนกันนะครับห้างแถบนี้ก็เขาตั้งอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้เงียบนี่ก็คือด้านหลังของห้างคราเก็ตนี่เองครับผมทางเดินนี่ผมจะเดินผ่านไปทำงานทุกวันนะครับห้างนี้ก็เงียบนะแต่เขาก็ตั้งอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ยังตั้งอยู่ครับผมเห็นไหมงานร้านจอดรถก็กว้างอยู่นะแต่ก็เงียบนะครับนี่คือบรรยากาศร้านทาเก็ตนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายรูปให้เห็นด้านหลังนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านหน้านะครับในช้อปปิ้งมอลล์แถวนี้จะมีตึกติดกันถัดไปนะครับก็จะมีร้านฮอปปี้ล็อบบี้นะครับที่ร้านรอดนะครับมีเพชรมาร์เก็ตนะครับอยู่ในปาร์กิ้งลอตเดียวกันนะครับบรรยากาศสวยนะครับท้องฟ้าตอนนี้ก็10 โมงเช้านะครับถ่ายให้เห็นบรรยากาศของหน้าร้านนะครับนี่ก็คือร้านทาเก็ตนะครับมีตรงปิกอัพด้วยนะครับใครที่สั่งซื้อออนไลน์ก็มาปิกอัพกันตรงนี้นะครับในตึกแถวนี้ก็จะเป็นรายรอบมีร้านเล็กร้านใหญ่นะครับช้อปปิ้งมอลล์แถวนี้ร้านเสริมสวยร้านขายเครื่องสำอางก็ติดกันไปนะครับตลอดทั้งมีร้านทำฟันคลินิกนะครับบรรยากาศรายล้อมนะครับนี่ก็จะมีแบงก์เวลฟาโก้นะครับถัดกันไปนะครับร้านขายที่นอนแล้วก็จะมีแบงก์ออฟเท็กซัสอยู่ติดกันนะครับเนี่ยนะครับหลังจากเดินข้ามถนนมานิดหน่อยก็จะเห็นทราเก็ตผ่านทราเก็ตออกมาก็จะเป็นบรรยากาศหลังร้านนะครับตอนนี้ตึกนี้ก็จะอยู่ติดกับวอลมาร์ทนะครับบรรยากาศเดียวกันลานจอดรถเดียวกันนะครับก็จะเห็นรายรอบไปด้วยบ้านคนนะครับอพาร์ตเมนต์แล้วก็ช้อปปิ้งมอลล์ร้านรวงต่างๆนะครับถนนหนทางสะอาดสวยงามนะครับต้นไม้ก็เขียวนะครับร่มรื่นน่าอยู่ครับผมเมืองนี้นะครับทุกจุดน่าอยู่มากอันนี้ก็คือถนนนะครับถนนอีกถนนเส้นหนึ่งก็อยู่แถวหน้าร้านของเรารถอาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับวันนี้10 โมงครึ่งเช้านะครับแถวนี้ธนาคารหลายจุดหลายที่หลายบริษัทธนาคารก็ตั้งเรียงรายกันอยู่นะครับสี่แยกไฟแดงตรงด้านโน้นก็จะเห็นแบงก์เชสนะครับแล้วก็แบงก์ออฟอเมริกาก็อยู่ถัดกันไปนะครับถนนเนี่ยนะครับถนนเมนถนนใหญ่นะครับถนนฝั่งละ4 เลนนะครับสะดวกสบายตรงข้างๆที่มีรถวิ่งออกมาแล้วก็ช้อปปิ้งมอลล์นะครับมีต้นไม้เขียวนะครับรายรอบแถบนี้บรรยากาศดีนะครับแบงก์เวลฟาโก้นะครับอันนี้ปาร์กิ้งลอตของเขานะครับแบงก์เวลฟาโก้นี่ก็อยู่ในแอเรียเดียวกันกับวอลมาร์ทนะครับร้านเราสำหรับบรรยากาศที่เห็นนะครับเป็นโล่งๆเห็นรถวิ่งเยอะๆนะก็คือทางนะครับ4 เลนไป4 เลนกลับนะครับเส้นนี้ก็เป็นถนนเลนถนนหลักของเมืองดัลลัสเท็กซัสเหมือนกันอีกถนนหนึ่งจะเห็นเบอร์เกอร์คิงนะครับและถัดมามีโมบายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นถนนนะครับถนนเมนนะครับอันนี้เป็นถนนใหญ่ไฮเวย์นะครับก็จะเห็นทีโมบายมีแบงก์เคสนะครับแบงก์เคสก็อยู่ตรงหน้านี่แหละซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปแบงก์เคสแต่ก็รอข้ามถนนอยู่นะครับไปสี่แยกอันนี้ก็คือสี่แยกไฟแดงนะครับถัดไปนะครับก็จะเห็นถนนอันนี้เนื้อที่กว้างนะครับ2 เลนไม่ใช่2 เลนครับ4 เลนฝั่งละ4 เลน2 ฝั่งนะครับถนนบรรยากาศแบบนี้นะครับและที่กว้างมากครับผมตรงนี้ก็จะเป็นถนน2 ฝั่งนะครับฝั่งละ4 เลนนะครับก็เห็นมีเบอร์เกอร์คิงนะครับถัดมาก็จะเห็นเป็นทีโมบายสโตร์
เรากำลังจะเดินไปที่แบงค์เกตครับวันนี้ก็แดดเปรี้ยงหน่อยแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของวอลมาร์ทนะครับจ็อกกี้นะครับอย่างนี้ถนนกว้างดีครับนี่เลยไฮเวย์นะครับมีร้านทากินอยู่ตรงกันข้ามป้ายบอกทางชัดเจนนะครับราคาติดกันมานะครับก็จะเห็นมีร้านปาเนร่านะครับขายกาแฟนะครับถัดมาก็จะเป็นร้านสตาร์บัคขายกาแฟเหมือนกันนั่นแหละและถัดมาก็จะเป็นแบงก์เคสธนาคารที่เราใช้อยู่ประจำนั่นเองเลยถ่ายเห็นบรรยากาศนะครับร้านเคสแบงก์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำวันนี้ก็เดินมาร้านเคสนะครับก็มีร้านสตาร์บัคนะครับเทียบถัดกันไปก็จะเป็นร้านปาเนร่าก็ขายกาแฟเหมือนกันนะครับนี่คือราคาเดียวกันทั้งสตาร์บัคและแบงก์เคสนะครับป้ายที่เห็นเป็นป้ายจราจรบอกทางสี่แยกตรงนี้นะครับถนนกว้างใหญ่นะครับไฮเวย์นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับสวยงามนะครับอากาศวันนี้แจ่มใสครับถ่ายให้เห็นบรรยากาศรายรอบนะครับวันนี้อากาศแจ่มใสครับผมถนนหนทางเงียบสงบนะครับตอนนี้รถไม่วิ่งไปมานะครับเป็นจังหวะเป็นช่วงนะครับเป็นจังหวะอันนี้ถ่ายอันนี้คือป้ายบอกทางชัดเจน